แล้วนะคะค่ะเซกชันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปนะคะจากทาง VerseX นะคะพี่ๆด้านนอกนะคะถ้าพร้อมแล้วเข้ามานั่งได้เลยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเวิร์กช็อปทาง VerseX นะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญพี่ๆนะคะทาง VerseX นะคะออนสเตจได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะโอเคสวัสดีนะครับอันนี้ต้องเริ่มเลยเนาะพี่ๆข้างนอกครับเริ่มแล้วนะครับเชิญข้างในนะฮะเดี๋ยวเหงานะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับก็ผมโลนะครับบางคนผมขออนุญาตนั่งนะครับพี่ก็คือบรรยากาศสบายๆแล้วกันเนาะวันนี้ผมเหมือนกับมาเล่าเกี่ยวกับความเป็น virtual production นะครับว่า virtual production มันมีดีเทลกระบวนการการทำยังไงนะครับแล้วก็ VerseX ทำอะไรบ้างนะครับซัพพอร์ตอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็มาดูเบสิกกันว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำงานกับจอต่างๆเหล่านี้นะครับว่าเราจะทำงานกับจอยังไงได้บ้างมีวิธีการไหนได้บ้างเราจะเซฟคอสได้ยังไงนะครับเพื่อให้เราสามารถทำโปรดักต์ต่างๆหรือโปรดักชันต่างๆได้นะครับก่อนอื่นบางคนยังไม่รู้จักผมนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับก็คือผมชื่อโลนะครับเป็น CEO บริษัท VerseX นะครับแล้วก็เราทำเกี่ยวกับ Virtual Technology นะครับ Immersive Technology นะครับหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะ Virtual Technology คืออะไร Immersive Technology คืออะไรเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเป็นการปูเบสิกแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนรู้แล้วฟังผมบ่อยก็ทนฟังผมอีกครั้งนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับบริษัท VerseX ที่ผมทำงานอยู่นะครับตอนนี้เราทำเกี่ยวกับ Real Time Content นะครับก็คือเป็นในส่วนของการทำพวกงาน Architecture งานวิดีโอต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะซัพพอร์ตให้กับลูกค้าต่างๆได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มนะครับก็คือภาพยนตร์นี่แหละไอจอต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถซัพพอร์ตในส่วนของวงการโฆษณาวงการหนังนะครับแล้วพอดีเผอิญตัวเองก็ได้รับเชิญเพื่อให้เป็นอนุกรรมการทางด้านภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็ผลักดันเกี่ยวกับการทำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นในประเทศนะครับแล้วก็ดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมเรานะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาเกมนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในลักษณะของการเรียลไทม์คอนเทนต์นะครับผ่านโปรแกรมที่เรียกว่า Unreal Engine เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นลักษณะของเกมโซลูชันนะครับทำเกมที่เป็น Fortnite นะครับไม่แน่ใจมีใครเล่น Fortnite ไหมฮะฐานคนเล่นประมาณแบบ140 ล้านกว่าคนนะครับแต่เราสามารถที่จะเอาแบรนด์เราเอาแบรนด์ตัวลูกค้าต่างๆเนี่ยเอาไปทำเกมนะครับเป็น1แมปที่เขาสามารถเอาไปใช้เล่นอยู่ในเกมได้นะครับอันนี้ก็เป็น1 opportunity ที่ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเอเจนซี่นะครับพี่ๆที่อยู่ในวงการโฆษณาหรือว่าต้องการจะหาโซลูชันเพื่อซัพพอร์ตลูกค้าในลักษณะของเกมฟิเคชันต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก1โอกาสที่จะสามารถซัพพอร์ตสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับรวมไปถึงพวกแบบบอดแคสต์หรือว่าไลฟ์อีเวนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของvirtual production นะครับซึ่ง virtual production มันมีหลายรูปแบบเนาะหนึ่งก็คือเป็น LED screen นะครับเป็นgreen screen ที่เราถ่ายทำกันอยู่ทุกวันนะครับแต่ green screen เนี่ยเราเอา real time composite เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับรวมไปถึง real time animation นะครับอย่างงานล่าสุดที่เราทำให้ SC Asset นะครับเขาก็สามารถที่จะไปยืนหน้าบูธนะครับไปพูดคุยกับตัวน้องดอกทานตะวันน้องดอกทานตะวันก็ทักทายแซลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้สามารถทำได้นะครับและรวมไปถึงพวก simulation AR MR XR อันนี้คือเป็นลักษณะของ immersive technology นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างพวกตัว live AR เนี่ยอันนี้คือสดนะครับไม่ได้ทำ post production อยู่ที่กล้องเลยเรามีระบบ tracking เรา movement ต่างๆได้อันนี้คือเราลองเล่นกันที่หน้าออฟฟิศนะครับระเบิดทิ้งไปเลยนะครับอันนี้คือในส่วนต่างๆที่เราได้พัฒนามานะครับในส่วนของ virtual production นะครับเนี่ยต่างจากในส่วนของtraditional film production ยังไงนะครับซึ่งเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าก่อนที่เราจะมาเราเข้าใจความเป็นโปรดักชันทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่โดยกระบวนการของ virtual production เนี่ยมันเหมือนจะคล้ายกัน
แต่มันมีดีเทลที่แตกต่างกันออกไปแล้วเราจะดูโปรเซสยังไงเพื่อให้เราสามารถทำงานเกี่ยวกับ virtual production นี้ได้นะครับโอเคเรามาดู traditional production ก่อนที่เราเรียนกันมานะฮะตั้งแต่การเขียน script นะครับทำ pre-production นะครับพอ pre-production เสร็จปุ๊บ production จบที่ post production นะครับทำ CGI เสร็จแล้วก็เราก็จัดจำหน่าย distribution นะครับอันนี้คือ traditional เนาะในกระบวนการเราทำแบบนี้เราทำมาหลับตาก็ทำเป็นแล้วนะครับผมเชื่อได้ว่าพี่ๆที่อยู่ในนี้ก็คือแทบจะเป็น professional ทางด้านนี้ทุกคนนะครับวันนี้ถ้าระเบิดลงที่นี่คือเกือบทั้งวงการนะครับวันนี้ผมมาแบบเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนมากเลยเจอหน้าแต่ละคนนี่คือ professional ทั้งนั้นนะครับแต่เรามาดูในส่วนของ virtual production บ้างนะครับสังเกตว่า process ของ virtual production เนี่ยมันมี process ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเมื่อก่อนเวลาเราทำ CGI แล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องทำขั้นตอนของ post production อย่างเดียวนะครับแต่ในส่วนของ virtual production ในปัจจุบันเนี่ยเราเอา CGI ที่เราทำในขั้นตอนของ post production เอาเข้ามาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยในการทำตั้งแต่ pre-production ตั้งแต่การเตรียมงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ stunt wish pre-wish tech wish นะครับรวมไปถึงของการถ่ายทำนะครับการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ green screen เรื่องของการทำ live action หรือแม้กระทั่งของ LED หรือ in camera effect ที่เราถ่ายทำกันมานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ใน process ในกระบวนการทำ production นะครับขั้นตอนของ post production เป็นยังไงเมื่อเราถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการแก้ไขเรื่องของ data tracking หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถที่จะบันทึกค่า data เพื่อไป replacement ไปทำออนไลน์นะครับไปทำเทเลซีนเพื่อที่จะทำ tracking ต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่มันเพิ่มต้น มันเพิ่มขึ้นมาในกระบวนการของการทำ virtual production นะครับอันนี้มีใครมีคำถามไหมครับผมอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราไม่เข้าใจตรงนี้เรายกมือถามได้เลยนะครับตรงไหนแบบอยากจะถามเราเหมือนกับการพูดคุยแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูอันแรกนะครับ virtual production ที่มันเป็นลักษณะของ real time เนี่ยผมมีตัวอย่างในลักษณะของ VR Scout นะครับอันนี้ก็สามารถทำตั้งแต่ในลักษณะของ pre-production ได้เลยนะครับซึ่งสามารถที่จะสแกน environment นะครับแล้วเราสามารถที่จะใส่ VR เข้าไป box shot จัดแสงแล้วก็สามารถเอาค่าการจัดแสงเนี่ยไปสั่งไฟเพื่อให้มันไม่มีการสั่งเกินโปรดิวเซอร์จะชอบนะครับจะได้แบบว่าเราใช้ไฟ10 ดวงก็10 ดวงเลยไม่จำเป็นต้องสแปร์หรือเผื่อนะครับทั้งหมดเนี่ยเราสามารถ on VR ได้และในกระบวนการ on VR เนี่ยผู้กำกับอยู่อเมริกานะครับช่างภาพอยู่อังกฤษนะครับทีม Art Director อยู่ในไทยเราสามารถที่จะเป็น multi section พูดคุยกันได้มาร์กกันได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ blocking shot ต่างๆได้นะครับแล้วก็จบออกมาเป็น pre-visualize ก่อนเราถ่ายทำนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราทำงานกันง่ายขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวลาผม block shot ขายงานลูกค้านะครับผมก็สามารถที่จะ make scene เลยว่าฉากเป็นยังไงเอาตัวละครไปยืนตรงไหน acting เป็นยังไงแล้วก็กำหนดกล้องเลนส์ได้เลยว่าในแต่ละช็อตเนี่ยช็อตเลนส์เท่านี้นะซีน1ช็อตเลนส์เท่านี้นะซีน2ไม่จำเป็นต้องวาดทีละช็อตอีกต่อไปนะครับสามารถแคปเจอร์ออกมาแปะบนสตอรี่บอร์ดขายลูกค้านะครับถ้ามากกว่านั้นคือทำแอนิเมชันทำเป็นแอนิเมติกบอร์ดนะครับจบงานลูกค้าได้ตั้งแต่ pre-production ได้เลยนะครับต่อมาคือ Tech Wiz Tech Wiz คือเป็นในเชิงของเทคนิคนะครับซึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยว่าเวลาเราทำซีนต่างๆเนี่ยมันมีการดีไซน์ยังไงโดยกระบวนการเทควิดเนี่ยเราเห็นว่าตัวนักแสดงเล่นยังไงตัวคาเมล่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครนดอลลี่นะครับหรือว่าเป็นเทคโนเครนต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ในกระบวนการทำงานได้แต่เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็ยังสามารถที่จะเอาภาพออกมาดีไซน์กระบวนการถ่ายทั้งหมดอันนี้คือเป็นลักษณะของเทควิดนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้เราลองไปเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะครับสิ่งที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็น pre-visualize tech with post with ต่างๆเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ในอุตสาหกรรมฮอลลีวูดเขาทำกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าในกระบวนการทำงานบ้านเราเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับอันนี้ผมก็อยากให้แบบหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มาคุยกันได้นะครับในลักษณะของกระบวนการในการทำ pre-production ในรูปแบบนี้นะครับอันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับเวลามีน้อยนิดนึงอันนี้เห็นก่อนว่าในทั้งหมดนี้ไม่ใช่งานผมนะครับแต่เป็นงานที่ผมเอามาจากต่างประเทศทั้งหมดแล้วจะเห็นว่า virtual production มันเติบโตมากในตลาดโลกมันไม่ใช่แค่
บัสเวิร์ดขึ้นมาอยากทำโปรดักชันแล้วก็จบไปไม่ใช่ แต่มันเป็น new normal มันเป็นสิ่งใหม่ที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์จะใช้นะครับสิ่งที่เกิดที่นี่ครับผมรู้สึกผมดีใจมากที่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศเราละนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องไปเซตอัพทีละครั้งแล้วก็บัดเจ็ตมันจะสูงแต่นี่มันคือโพสต์ไว้เลยแล้วก็ในกระบวนการเราแค่เอาไอเดียนะครับเอาหิ้วกล้องเข้ามาปุ๊บก็ถ่ายได้นะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องมีอยู่ในกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่าง virtual production ที่อยู่ทั่วโลกนะครับงั้นแสดงว่าเป็นยังไงงั้นแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นสิ่งที่เขาใช้มาอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้มันเกิดที่ประเทศเราเนาะแล้วผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นอะไรที่เราทุกคนที่อยู่ในสายงานโปรดักชันเนี่ยต้องเข้าใจมันแล้วก็สามารถที่จะใช้ศักยภาพของความเป็น virtual production เพื่อให้กระบวนการการทำงานของเราเนี่ยทัดเทียมมาตรฐานโลกนะครับโอเคซึ่งในลักษณะของการทำ virtual production สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า parallax effect สิ่งนี้ต่างๆเนี่ยมันทำให้ virtual production เนี่ยแตกต่างจากการที่เราเอาแค่ภาพนิ่งมาฉายอยู่ในจอแล้วก็ถ่ายสิ่งที่เราภาพนิ่งมาฉายในจอแล้วก็ถ่ายอันนั้นเราจะไม่มีเรียกว่า parallax effect ตรงนั้นมันจะไม่มีไปนะครับซึ่ง parallax effect จะทำให้การทำโปรดักชันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเสมือนว่าเราเข้าไปถ่ายอยู่ในสถานที่นั้นและโลเคชันนั้นจริงๆนะครับซึ่งเวลาเราจินตนาการว่าเราเหมือนนั่งรถไฟอะครับsubject ที่มันอยู่ใกล้กล้อง subject ที่อยู่ใกล้เราปุ๊บ movement มันจะเคลื่อนไหวเร็วใช่ไหมครับในส่วนของ middle ในส่วนของระยะกลางมันก็จะเคลื่อนไหวในลักษณะของการเคลื่อนไหวปกติแต่ในระยะของ infinity แทบจะไม่เห็นของการเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆเหล่านี้การทำ parallax effect ได้ต้องทำผ่านโปรแกรม 3D นะครับต้องการทำผ่าน Unreal Engine เพื่อที่จะสามารถเรนเดอร์ภาพแล้วมาฉายอยู่ในจอนี้ได้และสามารถที่จะสร้างเอฟเฟกต์อันนี้ขึ้นมาได้นะครับvirtual production ก็เลยมีบทบาทมากเพราะเหมือนกับเราเข้าไปถ่ายในสถานที่จริงๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง on location นะครับซึ่งตัวอย่างของ parallax effect นะครับโทษทีครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ parallax effect นะครับด้านมีลักษณะของ tracking แล้วก็ no tracking นะครับสังเกต tracking ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็น background ที่สามารถที่จะ movement ได้อย่างเหมือนเราเอาหัวเนี้ยไปวางอยู่บนพื้นนะครับแต่ถ้าเป็น no tracking ก็คือเป็นแค่เอาภาพนิ่งมาวางนะครับสังเกตมิติของภาพจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับอันนี้เราเรียกว่า parallax effect นะครับความเป็น virtual production ก็เลยเสมือนว่าเรา
ได้อยู่ในสถานที่นั้นอยู่ในโลเคชันนั้นจริงๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้กระบวนการทำ virtual production ก็เลยมีบทบาทมากๆนะฮะ ต่อมาสิ่งที่อยากให้เรียนรู้อันนี้ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากต้องการสไลด์นี้สามารถที่จะ drop ให้ได้นะครับติดต่อทาง Unformat ได้เลยนะครับในส่วนของลักษณะของกระบวนการเนี่ยโดย as a basic เนี่ยนะครับมันก็จะต้องจำเป็นต้องมีแน่นอนคือ LED ซึ่ง LED เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันอีกนะครับต้องดูที่ resolution ว่า LED แต่ละ resolution เป็นยังไงนะครับซึ่ง LED ที่มีอยู่ณที่นี้เป็น LED ที่ high res ที่สุดละมาตรฐานระดับฮอลลีวูดที่สุดละนะครับเรื่องของ refresh rate เรื่องของความละเอียดต่างๆเรื่องของค่าสีนะครับอันนี้ตรงอยู่ใน standard ที่มันเป็น standard ฮอลลีวูดเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับพอมีระบบคอมพิวเตอร์ดีก็ไม่สามารถทำ Palette Effect ได้สิ่งที่ต้องมีก็คือเรื่องของ tracking นะครับไม่จะเป็น tracking Moses หรือว่าหลายๆแบรนด์นะครับเดี๋ยวก็จะมีในสไลด์ต่อๆไปที่สำคัญมากกว่านั้นคือซอฟต์แวร์นะครับ Unreal Engine ขาดไม่ได้ถ้าไม่มี Unreal Engine Virtual Production ก็อาจจะไม่เกิดนะครับแล้วก็เรื่องของเป็นพวก Multi CPU พวก Remote Control เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อๆไปนะครับนี่ก็เป็น Equipment นะครับว่าโอเคในหน้าเซตต่างๆมียังไงบ้างนะครับซึ่งพอเห็นไปข้างหลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีระบบคอนโทรลข้างบนนะครับที่จะจัดการเรื่องของการ Movement ต่างๆนะครับเรื่องของกล้องต่างๆนะครับ Camera Tracking อันนี้ผมขอใช้เวลากับ Camera Tracking นิดนึงนะครับว่า Camera Tracking เนี่ยดูเหมือนจะเหมือนกันหมดแต่มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับบางแบรนด์ราคาสูงมากบางแบรนด์ราคาหลักแสนนะครับซึ่งในลักษณะนี้ก็คือเป็น Camera Tagging ที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เขาใช้กันอยู่นะครับซึ่งในอุตสาหกรรม Virtual Production ก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักแสนจนถึงราคาหลักล้านนะครับราคาในลักษณะของ Tracking System เนี่ยเราจะแบ่งเป็น3 System นะครับซึ่ง3 System นี้เราจะใช้งานที่มันต่างกันนะครับอันแรกก็คือเป็นลักษณะของ Optical Tagging อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบOptiTrackเราจะมีกล้องที่ติดรอบๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวโนดหรือว่าตัว reflection ติดไว้ที่กล้องเมื่อกล้อง movement ไปทางไหนนะครับมันก็จะส่งค่า tracking เนี่ยกลับไปที่ระบบของระบบคอมพิวเตอร์เพื่อให้ generate ภาพกลับมานะครับอันนี้มันจะไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ติดที่ตัวกล้องนะครับกล้องก็โดยระบบทั้งหมดจะใช้เป็นลักษณะของเซ็นเซอร์จะใช้เป็นตัวกล้องจับจุดตัว tracking นะครับแบบที่2ก็เป็น feature tagging นะครับ feature tagging ก็จะเป็นพวกแบบ encam หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับลักษณะของการทำงานก็คือตัว tagging จะมีกล้องอยู่ในตัวนะครับพอมีกล้องอยู่ในตัวลักษณะก็คือเขาจะหาจุด track หาจุดที่มีความค่า contrast ในการตัดเนี่ยให้ mark เป็นจุด tracking บางทีเราอย่างข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นแบบจุดที่เราเห็นอยู่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ reflect tagging มันก็จะเห็นค่าสะท้อนขึ้นไปเพื่อให้การกำหนดจุด tracking เนี่ยอยู่ใน area อยู่ใน position ที่มันถูกต้องนะครับแต่ถ้าในลักษณะนี้ช็อตที่มันจะต้องเข้ารถช็อตที่มันจะต้องมีอะไรบัง tracking อันนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัด limitation ของลักษณะ tracking ประเภทนี้นะครับสุดท้ายก็คือ inertial tagging นะครับก็คือเป็นในลักษณะของมีเซนเซอร์แล้วก็มีเซนเซอร์อยู่ในตัวเมื่ออันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ Vive มาต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีตัวเซนเซอร์ที่ตั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาตัว tracking ไว้ที่ตัวกล้องแล้ว move ไป move มาข้อเสียของลักษณะนี้ก็คือเราได้ area tracking ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ5ตารางเมตร10ตารางเมตรในพื้นที่ที่กว้างสตูดิโอใหญ่จะไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียในลักษณะของ tracking ในหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้ก็ต้องเลือก tracking ให้เหมาะกับงานนะครับก็สามารถที่จะดูถามสโคปช่างภาพก่อนว่าช่างภาพจะถ่ายแบบไหนสิ่งที่ต้องการเป็นยังไงก็สามารถที่จะมา generate ตรงนี้ได้มาเลือก optional ตรงนี้ได้นะครับสิ่งสำคัญอีกอันนึงในส่วนของ virtual production นะครับที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อให้เราทำงานได้อย่างเร็วขึ้นและสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็คือเป็นพวกแบบ remote controller ต่างๆอันนี้ก็จะเป็น iPad controller นะครับซึ่ง iPad controller เนี่ยก็จะมัววางใกล้ๆช่างภาพเลยเฮ้ยเราอยากจะขยับฉากให้มันสูงขึ้นต่ำลงลึกลงไปปรับสีนะครับปรับเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะ generate แล้วก็จัดการบน iPad อันเดียวได้นะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องเข้าใจว่าในกระบวนการทั้งหมดหรือโปรเซสทั้งหมดเนี่ยเราต้องการโปรเซสแบบไหนนะครับเพื่อให้ทีมงานเนี่ยสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเตรียมซอฟต์แวร์
เพื่อให้สามารถที่จะรันหน้าเซตได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเราอยากใช้แต่เราไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกอันนี้เราจะไม่สามารถที่จะโปรเซสเรื่องของ tools ตรงนี้ออกมาให้ได้ทันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง optional ที่สำคัญมากๆในลักษณะของ virtual production นะครับอันนี้ก็จะเป็น tools ต่างๆนะครับทุกอย่างที่มันเป็น basic tools นะครับรวมไปถึงจอยสติ๊กหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังเลยนะครับแต่ virtual production คือการ adapt อะไรหลายๆอย่างเพื่อเอามารวมกันเพื่อให้เราทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับสามารถที่จะต่อเรื่องกับระบบของตัวเทคโนเครนนะครับสามารถส่งค่า tracking ไม่ว่าค่าแพนค่าทิวค่าดอลลี่ต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาที่ระบบของตัวคอมพิวเตอร์ tracking ได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆอันนี้ขอใช้เวลาอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นในลักษณะของ type of environment เรามีระบบทั้งหมดแล้วเรามีสตูดิโอทั้งหมดแล้วนะครับแต่ในจอล่ะเราจะทำยังไงเรารู้ว่าเราอยากถ่ายแบบนี้นะแต่ว่างบประมาณไม่ถึงเราจะทำยังไงนะครับหรือว่ากระบวนการต่างๆในจอเนี่ยเราจะ generate เพื่อให้เราตอบโจทย์ความต้องการในช็อตของเราได้ยังไงบ้างนะครับอันแรกก็คือเป็นลักษณะของ raw regional build ก็คือการสร้างซีนขึ้นมาใหม่เลยนะครับ Unreal Engine สามารถสร้างซีนเราอยากสร้างภูเขาน้ำแข็งเราก็บิวขึ้นมาใหม่เราสร้างขึ้นมาใหม่หมดนะครับโดยที่เราเจเนเรตเราจะสร้างให้มันมีรูปแบบดีไซน์ตามจินตนาการของเรายังไงก็ได้นะครับอันนี้คือในลักษณะของ Original Build นะครับอันที่2ถ้ามีงบประมาณน้อยไม่อยาก Original Build เราสามารถทำยังไงได้บ้างโอเคเข้า Marketplace เลยครับ Marketplace Unreal Marketplace เราคลิกเข้าไปปุ๊บเราชอบโมเดลไหนเราชอบ Environment ไหนเราโหลดเก็บมาได้เลยแต่ว่าการโหลดเข้ามาเนี่ยก็ต้องมานั่งดูว่ามันเหมาะกับ Virtual Production ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องทำงานกับทีม Virtual Production นะครับซึ่งแบบนี้ก็จะถูกลงนะครับจากราคาหลักแสนอาจจะเหลือราคาหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยกันทำงานได้นะครับอันนี้แต่ว่าการทำงานต้อง communicate กันนะครับต่อมาก็คือเป็นพวกแบบ AutoCAD หรือ FBX บางเจ้าก็คือสามารถที่จะเขามีเรื่องของ Landscape Design อยู่แล้วนะครับมีการทำ building อยู่แล้วนะครับเราสามารถเอาไฟล์ AutoCAD หรือไฟล์ FBX ที่มันเป็น 3D environment ต่างๆเนี่ยเอามาจัดการเอามาจัดการเรื่องของ texture หรืออะไรต่างๆมาเตรียมซีนเข้าไปอยู่ในระบบได้นะครับต่อมาก็คือเป็นรูปแบบของการถ่ายเพลทการถ่ายเพลทเนี่ยจะไม่ใช่ของการทำกระบวนการของการทำ 3D ละนะครับก็คืออย่างเช่นรูปข้างหลังเนี่ยครับที่มันเป็นรถก็เป็นรถ310 องศาเลยเราก็ขับไปแล้วเราก็เรคคอร์ดไฟล์ที่มี High Quality แล้วเสร็จปุ๊บเราเอาไฟล์นั้นมาฉายในนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการทำเพลทขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะไปตามถนนอะไรต่างๆได้แต่ว่าจะแก้ไขไม่ได้ถ้าเราถ่ายมาแบบไหนรถมันกระเพื่อมยังไงมันก็ต้องได้อย่างนั้นนะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบ3D เราจะไม่ให้เราจะให้นิ่งยังไงก็ได้เราจะดีไซน์อะไรเพิ่มเติมเราสามารถทำได้นะครับข้อจำกัดแต่ละอันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นถ้าเราไม่อยากถ่ายเพลทล่ะแต่เราอยากได้เรียลลิสติกเราอยากได้พื้นที่จริงอีกวิธีการหนึ่งก็คือการทำโฟโตกรามิตี้นะครับก็คือเอาโดรนไปบินเลยทั้งหมดแล้วก็เก็บค่าโฟโตกรามิตี้เอามารวมกันแล้วก็สร้างเป็น 3D โมเดลขึ้นมานะครับแล้วก็เอาโฟโต้แรปขึ้นไปมันก็จะทำให้เราเรียลลิสติกมากขึ้นนะครับการทำงานก็สั้นมากขึ้นแต่ว่าโดยกระบวนการการทำงานแบบนี้การยืดหยุ่นหรือกระบวนการการ movement 3D เนี่ยก็จะมีความยากขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือเป็นในลักษณะของการทำ matte paint ซึ่งคนที่ทำ CG ทั่วไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราทำ matte paint อยู่ตลอดอยู่ละการทำ CG ก็คือเอา 2D มาวางแล้วก็สามารถที่จะทำระยะของในลักษณะของ 3D เนี่ยเมื่อเวลาเรา movement เนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเสมือนเราอยู่ใน environment 3D นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการทำ matte paint อันนี้การทำทั้งหมดนี้อยู่ที่ความต้องการเลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับเราอยากได้ยืดหยุ่นมากๆเราทำ 3D เลยนะครับยืดหยุ่นมากๆแต่งบน้อยเราไปหา asset มาใส่นะครับถ้าเรารู้สึกว่าอยากถ่ายแล้วจบเลยเราไม่อยากเอาแค่ทำเพลทอย่างเดียวไม่ต้องมีระบบ virtual production เราก็ทำแบบถ่ายเพลทเปล่ามาได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะทำเป็น 2D หลอกๆเราต้องการแค่มิติ180 องศาเราไม่ต้องการ360 องศาเราก็เป็น 2.5D ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น optional ที่สามารถที่จะทำคอนเทนต์ที่อยู่ในจอได้นะครับโอเคอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการลด
ถ้าอยากทำแบบนี้ซีเนทอยได้นะครับ Hi, my name is David Smith. I'm นะครั the founder อั of นนี้ก็ Plate เดี๋ยว Bros. ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันมันอาจจะนาน อันนี้ก็เป็นตัวแมทเพนนะครับที่ยังเป็นตัวอย่างในการ movement อันนี้ก็จะเห็นระยะลึกนะครับสามารถทำพาราเลลเอฟเฟกต์ได้นะครับมีความสมจริงนะครับก็สามารถที่จะเนรมิตหรือจินตนาการต่างๆได้นะครับแล้วก็ความสมจริงก็จะสูงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแมทเพนนะครับโอเคนะครับพอดีเวลาน้อยถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับแล้วก็สามารถช่วยคอนซัลท์ได้นะครับว่าบริษัทไหนทำอะไรบ้างมีซัพพลายเออร์ตรงไหนผมช่วยหาได้นะครับอยากจะทำซีนอยากจะทำอะไรต่างๆอยากจะอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยดูกระบวนการในการทำ virtual production นะครับอันนี้ก็คือ all process สำหรับผมละกันนะครับถือว่าเป็นมาแชร์ไอเดียละกันมาแชร์ความรู้กันละกันนะครับเพื่อที่จะเป็นเบสิกในการใช้ virtual production นะครับโอเคขอบคุณมากครับ ค่ะขอบคุณพี่โลนะคะ ขอบคุณพี่โลจากทาง VSX มาก ๆ เลยค่ะ และช่วงเซสชันต่อไปนะคะ จะเป็น Presentation นะคะ by แนนลักนะคะ